กินเลยมึงไม่ดูแลเมียเลยอ่ะมึงแบบกูก็ตั้งขัดไอ้เหี้ยแม่งมึงจะตกคิวทำเหี้ยอะไรล่ะไอ้เหี้ยอยากอีกโดนแล้ววะเด็ดไปไหนมาครับทำไมเหงื่อท่วมขนาดนั้นไปไทยโดนมาโดนอะไรครับโดนตีนครับ ทำไมหน้ามืดจังเลย คนหน้าโม ทำอะไรครับ ร้อนครับร้อนอยู่ครับ ทำอะไรครับ ยืนรอยืนรอยืนรอ ทำไมร้อนจังเลยครับ ไข่เหนียวเนี่ยไอ้สัตว์เหนียวยันไข่เลยอะไรกันนะครับ ทำไมเราเมาตั้งแต่ยังไม่กินเลยล่ะ อาบน้ำมาหรอคะทำไมอาบน้ำแล้วไม่เช็ดตัวให้แห้งอะคะ รีบครับ ที่เพื่อนรอวันนี้ตื่นสาย เพื่อนรอได้ เพื่อนรอได้ครับงั้นขอชั่วโมงครึ่ง ไปไหนครับ ไปไหนครับ เดี๋ยววันนี้ นี่เราอยู่ไหนครับ เราอยู่ที่คุณพาเฮ้ยคุณพานี่ชื่อคุณป่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไปเล่นเรียกวิดีโอไปเล่น ยากเราหิวน้ำเหรอขันปะ Cheers Cheers คุณธนาเลอะอูชิบหายไอ้สัตว์ไปไหนครับ กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านแล้วเหรอไปไหนล่ะล่ะ อะไรนะ ไปไหนล่ะ ไม่กลับโรงแรมก่อนแล้ว ไปไหนครับไปไหน หาของกิน กินอีกแล้วเหรอ กินอีก ยังไม่อิ่ม กินข้าวตบหวาน หวาน เรายังไม่กินเลย ข้าวเหนียวมะม่วง กินข้าวไม่กินหวาน ข้าวเหนียวมะม่วงสันดานไพร่ แล้วทำไมไม่นี่อ่ะ ไม่รู้ไงว่ามันมี กูไปด้วย เท กั พ น ไม่มีกินเหรอ คือมันไปด้วยกันกับเบียร์ไม่ได้กูเลยไม่แนะนำ เฮ้ยเราอยู่กันที่ตลาดซูจิกิมณฑลราวัยนะครับ มณฑลราวัยครับ
Rack it up, I got a bit of the bank to make me a safe house. Shake it up, she got her hands on her knees and she bringing the cake out. Smoke it up, I got some gas, some packs, I'm up in the greenhouse. Ball it up, I'm with the gang, we taking shots off the rebound. Fucking my post to say now, I've been humble too long, yeah. Tell them all to stay calm, yeah. Tell them all to move on, yeah. Fucking my post to say now, they be lost in the sauce, yeah. Took a loss, that's your loss, yeah. Had to get my point across, yeah. Heard them lanes was talking that and we don't pay that no mind. Didn't need to watch and know that I'll be here in no time. Put a camera on it and tell them they can blow my lights, camera, action, We ain't real blood, but we brethren. Run up a check and it's pending. She talking my news, what send them? Fuck with the fam, you a dead man. Jesus, peace on my pendant. And we still independent. ISO, yeah, we trending. Watch what you say, don't offend them. They keeping it real, they commend them. People like get your wife pregnant, but I ain't trying to be dependent. I need money, never ending. I'm talking 100%. I need the owner, you rent it. Word. Whoa. Step.เมื่อคืนนอนกี่โมงครับ จำไม่ได้ เมื่อคืนเมาไหมครับ ไม่มากครับ แล้วทำไมแฮมครับ ตอนกลางคืนไม่เมาแต่ตอนเช้าเมา มันติดแบบกา แต่มันวิ่งแบบมันยุ่งอะไอสัตว์ ไม่วิ่งเลยเหรอ บินอะมันยุ่งอะ นั่งไหมครับนิดหน่อย การเป็นไงบอกหมอครับ ตาก็จะดับๆหัวก็จะปวดท้องก็จะมวนๆไม่แบบปวดขี้ใช่ถามที่แรกก็ดู หลับเหรอครับ สาระนะไอ้เหี้ย ทำไมง่วงอะครับ ไปไหน เมื่อคืนไปไหนมา เมื่อคืนหนัก